7. Special Forces Group Airborne สมาชิกกรมรบพิเศษที่ 7 ส่งทางอากาศหน่วยปฏิบัติการรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐฝึกปฏิบัติการ maritime interdiction close quarters battle fast rope insertion extraction system heavy drops high altitude low opening operations full mission profiles and water infiltration training ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน 2022 ทั้งในและรอบๆค่ายปูไซมอนส์แคมป์และฐานทัพทางอากาศ Eglin Air Force Base ฟลอริดา ปฏิบัติการทางเรือ maritime interdiction operations ปฏิบัติการสกัดกั้นทางทะเลการสั่งห้ามขัดขวางยับยั้งการเดินเรือการสู้รบระยะประชิด close quarters battle การต่อสู้ระยะประชิดจะเน้นไปที่กองกำลังขนาดเล็กเพื่อความคล่องตัวสูงอาวุธขนาดกระทัดรัดเพื่อความเร็วของการใช้งานและพกพาในพื้นที่ที่จำกัด CQB มีคำนิยามว่ารวดเร็วรุนแรงระยะประชิด short duration high intensity conflict ปฏิบัติการทางทหารการสู้รบอันเกิดขึ้นในระยะประชิดเช่นในห้องเล็กๆจะต้องวางแผนปฏิบัติการอย่างรัดกุมและระมัดระวังหน่วยรบที่ดำเนินปฏิบัติการในภารกิจนั้นๆต้องได้รับการฝึกทดสอบซักซ้อมจนชุดยิงทุกชุดสามารถปฏิบัติหน้าที่ประสานสอดคล้องกันได้ด้วยดีสมาชิกในหน่วยจะต้องเข้าใจในหลักพื้นฐานและในส่วนของการปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเพื่อการบรรลุผลสำเร็จของภารกิจหลักพื้นฐานนั้นได้แก่การปฏิบัติอย่างฉับพลันความเร็วความรุนแรง Green Beret เรียนรู้แบบฝึก CQB ผ่านหลักสูตรอาทิการรบในเมืองขั้นสูงของหน่วยรบพิเศษ Special Forces Advanced Urban Combat Program หน่วยปฏิบัติการรบพิเศษของ 7 Special Forces Group ทุกคนดำเนินหลักสูตรตามโปรแกรมการสอนที่ United States Army Special Forces Command จัดทำไว้พวกเขายังเข้ารับการฝึกทบทวนอย่างสม่ำเสมอผู้ปฏิบัติการเหล่านี้ติดอาวุธด้วยปืนคาร์บิน Mark 18 CQB-R ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับปฏิบัติการ CQB พวกเขาสวมหมวกมิดเฮลเมตและที่ครอบหูอุปกรณ์ป้องกันเสียงชุดหูฟังและสื่อสาร Pelter Contact 2 Tactical Headset และสวมชุด Woodland Multicam BDU เขาสวมรองเท้าเดินป่า Merrell Moab Hiking Shoes และถุงมือ Under Armour Blackout Combat Assault Glove ระบบการโรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วนแทรกซึมเข้าและถอนออก Fast Rope Insertion Extraction System เทคนิคในการโรยตัวด้วยเชือกลงจากที่สูงต้องใช้ความสามารถรวดเร็วในการลงเพื่อรีบดำเนินปฏิบัติการภารกิจต่อเป้าหมายการลงจึงไม่มีการเซฟตี้ใดๆผู้ทำการฝึกจะต้องทำการจับเชือกให้แน่นโดยใช้ถุงมือชนิดหนาพิเศษเรียกว่าถุงมือลงเชือกเพื่อกันความร้อนในตอนที่ต้องรูดไหลลงมาและพยายามยึดล็อกตัวเองกับเชือกไว้ให้มั่นซึ่งเมื่อผู้ปฏิบัติลงถึงพื้นเสร็จเรียบร้อยสามารถละออกจากเชือกได้เลยโดยไม่ต้องพะวงอยู่กับการปลดเชือกออกจากตัวเองจากนั้นสามารถทำการใช้อาวุธต่อได้ทันที Heavy Drops การส่งกำลังบำรุงทางอากาศการขนส่งทางอากาศขนาดใหญ่ปล่อยร่มจากเครื่องบินที่ระดับความสูงร่อนเข้าสู่เป้าหมายส่งสิ่งอุปกรณ์ซึ่งมีน้ำหนักมากสำหรับการสนับสนุนภารกิจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ High Altitude Low Opening Operations การกระโดดร่มแบบดิ่งพระสุธาหรือร่มแบบกระตุกเองโดดสูงเปิดร่มต่ำกระโดดออกจากอากาศยานที่ระดับความสูงประมาณ 10,000 ฟิตจากพื้นดินจากนั้นถ่วงเวลาลงมาตามอัตราตกด้วยแรงดึงของแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรง G เหินอยู่บนอากาศได้ประมาณ30วินาทีจนกระทั่งความสูงลงมาที่ประมาณ 4,000 ฟิตจากพื้นดินนักโดดก็จะทำการเปิดร่มและบังคับร่มเข้าสู่ที่หมายภาวะการภารกิจเต็มรูปแบบ Full Mission Profile หรือ FMP คือแผนรายละเอียดของภารกิจหรือเหตุการณ์ที่ประกอบด้วยองค์กรกำลังพลและยุทธภัณฑ์หลายฝ่ายและคำอธิบายถึงบทบาทและสถานที่ตั้งของแต่ละส่วนหรือบุคคลตลอดภารกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน FMP
จะถูกทำให้เสร็จสมบูรณ์สำหรับแต่ละสถานการณ์เมื่อสถานการณ์ดำเนินไปการบูรณาการภารกิจต่างๆจะสร้างขึ้นซึ่งกันและกันเพื่อจัดเรียงปฏิบัติการที่มีรายละเอียดและครอบคลุมมากขึ้นที่ตอบโจทย์การฝึกอบรมของแต่ละหน่วยที่เข้าร่วมนอกจากนี้แต่ละเหตุการณ์จะสร้างขึ้นจากสถานการณ์ในอดีตเพื่อขับเคลื่อนเรื่องราวของการฝึกซ้อมและกำหนดสถานการณ์ในอนาคตและปฏิบัติการฝึกลำดับสุดท้ายคือการแทรกซึมทางน้ำ Water Infiltration Training Video by Sergeant Hunter Garcia Staff Sergeant Matthew Griffith Sergeant Daniel Lee Sergeant Demetrison Luis Specialist Christopher Sanchez Specialist Aaron Shaper Edited by Fanoli Hunter The front of the boat! Need all of you to move to the front of the boat! Alright, gentlemen, we're going to be boarding your craft. I don't know if that's a technical or not. Pretty sure there is that. Alright, hey. Are we good to push? Wait. If you guys do that switch, let us know. Hey, let me get someone on. Watch your footing, man. Hey. That's right. Over there? Yeah. Alright, hey. 11. 12. Collapse.